แต่ว่าเอาให้แล้วโต๊ะเหมือนโต๊ะสี่ไม่เหมือนโต๊ะสี่ ได้มาเขียนชื่ออะไรไว้ขวัญครับหมายบินของพี่ขวัญได้ยังอ่ะหนูยำเดียวได้ครับน้ำเปล่าเลยเปล่าหนึ่งนะโต๊ะสี่ใช่แล้วก็ตั้งเลยเขาไปอะไรเขามาดูเขาหลอกเหตุผลที่ปิดร้านก็คือเขามีลูกแต่เขาบอกว่าเขารอให้ลูกเขาโตก่อนเขาจะกลับมาเปิดร้านเราอีกรอบ